กินได้เพื่อนไปพออันนี้แต่ก็เห็นที่ตัดเลยใช้เยอะอยู่แป๊บแป๊บ เ
เย็นแรงเลยนะอันนี้เสร็จก้อยรอให้มันเหนียวเนี่ยก็ใส่ไข่
เขา เอาไปฟังนี่กัน
ดี้แทนต้องเริ่ม